Music Insight ญี่ปุ่นดินแดนแห่งมือเบสวงการดนตรีญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเต็มไปด้วยศิลปินที่มีความสร้างสรรค์รูปแบบดนตรีเฉพาะตัวไอเดียกับชั้นเชิงดนตรีที่ประสานกันได้ลงตัวและได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกไม่ว่าคุณจะได้ยินเพลงญี่ปุ่นจากการตามศิลปินหรือมาจากอนิเมะเรามักจะได้ยินลายดนตรีที่น่าทึ่งจากศิลปินญี่ปุ่นอยู่เสมอเราเชื่อว่าคนที่ติดตามเดอะกีตาร์แม็กจะต้องมีมือเบสอยู่บ้างหลายคนเคยต้องปวดหัวกับลายเบสในเพลงญี่ปุ่นนี่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน 90% ของวงดนตรีที่มาจากญี่ปุ่นมักจะมีเพลงที่มีลายเบสโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นดนตรีสไตล์ใดก็ตามซึ่งไม่ใช่สิ่งใหม่ถ้าย้อนกลับไปดูวงการดนตรีญี่ปุ่นตั้งแต่แรกเราจะเห็นว่าที่นี่จะมีมือเบสฝีมือดีที่มีลายเบสเข้าขั้นเทพมานานมากแล้วรากฐานสำคัญอาจจะมาจากสายดนตรีแจ๊สการเปิดรับวัฒนธรรมดนตรีแจ๊สจากอเมริกาทำให้พวกเขาสร้างดนตรีแจ๊สฟิวชั่นที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของญี่ปุ่นขึ้นมาโดยการรวมตัวของร็อกแจ๊สฟังในช่วงกลางๆยุค70ถึง80เป็นต้นมาทำให้เกิดวงดนตรียอดฝีมือมากมายเช่นซาดาโอวาตานาเบะคาซิโอเปียทีสแควร์ซึ่งทำให้เกิดมือเบสฝีมือระดับโลกอย่างเทสุโอะซากุไรจากคาซิโอเปียผู้เป็นตำนานมือเบสของญี่ปุ่นมิซูรุซูโตแห่งทีสแควร์จนมาถึงโยชิฮิโร่นารุเซะทั้งหมดต่างเป็นมือเบสฝีมือยอดเยี่ยมทั้งนั้นถ้าเราได้ฟังเพลงอย่างกาแล็กติกฟังของคาซิโอเปียหรือแบดมูนของทีสแควร์ที่มีทั้งเทคนิคสแลปยูนิซันกระจุยกระจายเป็นแบบฝึกหัดให้มือเบสบ้านเราจนเกิดเป็นมือเบสระดับประเทศกันหลายคนซึ่งจากรูปแบบเพลงญี่ปุ่นในยุคนี้เองอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นแบบอย่างของการเล่นเบสในยุคหลังๆโดยวิธีการวอล์กกิ้งการสร้างลายเบสจากแจ๊สความหวือหวาความเร็วความหนักแน่นของร็อกกรูฟและสแลปจากฟังรวมถึงพื้นฐานดนตรีคลาสสิกถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่ามือเบสของญี่ปุ่นในทุกวงมักจะมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบถ้วนขึ้นอยู่กับว่าจะมีส่วนไหนมากกว่ากันจนโดดเด่นออกมาข้ามไปที่ดนตรีร็อกเจร็อกคือแนวดนตรีที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวงการดนตรีที่นี่ไปแล้วในยุคที่ยอดวงอย่าง X Japan ลังอองเซียวโด่งดังความโดดเด่นในลายเบสของเทสึยะโอกาวะผู้นำของลังอองเซียวเพลงอย่าง Rivers HighStay Away ที่ลูกเบสไลฟ์แบบ Walking ที่แทบไม่เหมือนกันสักบาร์สร้างความปวดประสาทให้หลายคนกลายเป็นไอดอลของมือเบสในสไตล์นี้วิธีการเล่นของเขาเป็นสัญลักษณ์ของลาอองเซียวเรื่อยมาจนมาถึงภาพจำของไทจิและฮีทแห่งวง X Japan ในเพลงอย่าง Weekend Silent Jealousy ที่มีไลฟ์เบสในลูกจำไม่ได้ฟังตลอดนี่เป็นตัวอย่างเล็กน้อยของวงตำนานเหล่านั้นจนมาถึงปัจจุบันวงดนตรีร็อกจากญี่ปุ่นก็ยังมีมือเบสเก่งๆขึ้นมาได้ตลอดโบหรือโบเตะไดซูเกะแห่งเบบี้เมทัลคือมือเบสระดับเทพที่สาวกเมทัลต้องยอมสยบด้วยเทคนิคที่แพรวๆทั้งแทปปิ้งความรวดเร็วความแข็งแรงในลายเบสกับภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนเบส6สายยี่ห้อ Atelier C Beta 6ที่น่าเคร่งขามเรียวตาโกฮามะแห่งวันโอเคร็อกที่มีทั้งฝีมือการเล่นการเพอร์ฟอร์มการควบคุมวงอยู่ในระดับท็อปของวงการเพลงร็อกญี่ปุ่นทำให้วงอย่างวันโอเคร็อกแสดงสดได้อย่างหายห่วงแม้แต่มือเบสผู้หญิงมือเบสจากวงร็อกหญิงอย่างมิซาแห่งแบนด์เมดก็ฝีมือไม่ธรรมดาโทโมมิแห่งสแกนดอลที่กลายเป็นไอดอลสายเบสทำให้ผู้หญิงหลายคนหันมาจับเบสเล่นดนตรีร็อกยังมีมือเบสเก่งๆอีกเยอะมากจากวงดนตรีสายร็อกหรือป๊อปของญี่ปุ่นในปัจจุบันตัวอย่างเช่นฟูจิวาระมิซากิแห่งวงโซโกะนินารุมือเบสหญิงที่ฝีมือเกินคำว่าธรรมดาไปมากสามารถร้องเพลงไปด้วยเล่นด้วยเล่นยูนิซันกับแบนด์หลายเบสกับซาวที่ดุเดือดบนดนตรีสไตล์เจร็อกที่ผสมความเป็นแมชร็อกหรือโทโมยะทาบุชิแห่งวงดนตรีที่ชื่อว่ายูนิซันสแควร์การ์เด้นวงดนตรี3ชิ้นที่มีสไตล์ป๊อปสนุกสนานผสมท่อนยูนิซันแบบ Dream Theater มือเบสคนนี้ไหลเบสอย่างโหดลูกยูนิซันเกมหมดตามชื่อวงและเพอร์ฟอร์มมันสุดใจบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอีกคนที่น่าสนใจก็คือมาโกโตะนาราซากิแห่ง Official Hikedan Rhythm
ที่นอกจากเล่นเบสแล้วเขายังเล่นแซกโซโฟนและซินในบางเพลงอีกด้วยมือเบสจากวงสุดฮอตของญี่ปุ่นวงนี้ลายเบสของเขาไม่ธรรมดาลองฟังในเพลงอย่าง Cry Baby ที่เป็นเพลงประกอบอนิเมะเรื่อง Tokyo Revengers ลายเบสเท่ๆจากเพลงที่ประสบความสำเร็จของวงมาจากคนเบสคนนี้วงดนตรีชื่อเท่ๆอย่าง Oral Chicolette มือเบสของวงอย่างอากิระคานิที่ฝีมือการเล่นเบสจัดจ้านสุดๆจนกลายเป็น Endorser ให้กับทาง Fender โดยการเล่นที่หนักแน่นลายเบสไหลลื่นสาวเฉพาะตัวเป็นมือเบสจากวงร็อกญี่ปุ่นที่น่าจับตามองมากๆเพลงในสไตล์ญี่ปุ่นมักจะมีลายเบสที่โดดเด่นในเพลงเสมอจนกลายเป็นเอกลักษณ์ทั้งซาวด์เทคนิคการเล่นการวอล์กเบสเป็นเบสที่ทุกคนสามารถเล่นได้แม้แต่วงอินดี้เล็กๆมือเบสจากญี่ปุ่นยกระดับเครื่องดนตรีที่เล่นคุมจังหวะให้เป็นเหมือนเครื่องโซโล่อีกหนึ่งชิ้นในวงดนตรีแต่ญี่ปุ่นอาจจะเป็นตำราเริ่มโตของการเล่นเบสสำหรับคนที่อยากหาแนวทางที่แตกต่างเราสามารถหาแนวทางการเล่นเบสดีๆจากศิลปินญี่ปุ่นได้เสมอ